สวัสดีค่ะสานบ้านสาวเฉิมค่ะพี่น้องมื้อนี้นะคะสิพาพี่น้องมาเฮ็ดในยุ่นกินข้าวแล้งไปเอาบุญมาหลักกันเลยมากินข้าวพี่เด้อค่ะเพราะว่าพ่อกับแม่บ่ได้อยู่บ้านเนาะเพิ่นฝากเมื่อบ้านมื้อนี้เพิ่นไปธุระค่ะก็เลยฝากคืนมานาค่ะพี่น้องเฮ็ดหยังกินเธอต้มไก่งุบเฮ็ดอีหยังก่อนได้ไก่เบิ่งไก่ก่อนได้อย่าพึ่งเบิดนึงได้ไก่บ้านมาเด้อค่ะพี่น้องได้ไก่บ้านมานี่ซื้อเอาเด้อค่ะไก่บ้านพะโล้คนให้เรียบร้อยเนาะซื้อเอาเสริมสิต้มส้มสดน้ำค่ะบรรยากาศข้างนอกตอนนี้นะคะพี่น้องป่านล้มเดือน6เด้อค่ะล้มค่ะพี่น้องได้ยินเสียงล้มปะไก่อ่อนดีอยู่ดิล่ะเนาะอันนี้อุดมสับไก่ก่อนเนาะค่ะแล้วก็มาเบิ้งเครื่องที่จะต้มเนี่ยพี่น้องนี่แหละแหลกไก่ออกเป็นสิ้นไว้เพราะต้องเฮ็ดน้อยหลายเด้อเถอะสิ้นยังไงเนี่ยเพราะว่ามันบ่อนนั่นดอกเอี่ยงก็บ่หยาบดอกไหนเบิ้งล่ะแหลกไก่ก่อนค่ะนี่ค่ะสับเรียบร้อยเลยเนาะต้มพอดีกินเด้อค่ะเขาสิต้มไข่กับลาบต้มไก่กับลาบไข่มื้อนี่โอ้เสียงเปลี่ยนล่ะนี่พี่น้องเครื่องค่ะไปต้มยำไก่บ้านค่ะนี่ค่ะใส่เครื่องลงไปเลยเอาอีหยังไข่ป่ะที่มีไข่ไก่กับไส้บอมกับรสน้ำมือเนี่ยเพราะว่าหม้อเดือดแล้วค่ะปรุงเลยค่ะผงปรุงรสแล้วค่ะชูรสไปอีกค่ะน้ำปลาปะเถอะหรือว่าเกลือน้ำปลาน้ำเนาะไอ้สุกเลยได้แบบนี้ค่ะพี่น้องคุณนะจะเสพปะต้มไก่บ้านค่ะต้มรสล้าวเนาะค่ะอีกหนึ่งเมนูพี่น้องนี่ค่ะลาบไข่บ่เธอมือนี่ต้มไก่กับลาบไข่ค่ะขั่วไข่นะค่ะขั่วไข่เขาตีไข่ละเนี่ยขั่วใส่เกลือหน่อยนึงบะใส่เกลือหน่อยนึงให้มันนัวๆนะค่ะแล้วก็มาเฮ็ดลาบคือเขาลาบเนื้อไก่นี่แหละมันเนี่ยค่ะบีบบักนาวใส่เครื่องลาบกันนี่แหละมีค่ะหอมแดงบักทั่วเนาะค่ะแล้วก็ผักพริกป่นเอาบวงเดใส่พริกป่นค่ะใส่เผ็ดหลายเด้อกินบ่ได้ดิเธอข้าวคั่วค่ะพอแล้วชูรสค่ะแล้วก็น้ำปลาเนาะลาบไข่นี่บ่ใส่ปลาแดกหรอกเนาะบ่ใส่ปลาแดกเด้อค่ะพี่น้องหรือว่าสิใส่กระแสบคือกันแล้วว่าเรามากินหลายค่ะแล้วกินตลอดแล้วว่าหอมนี่แหละเนาะไข่กับข้าวคั่วเข้ากันให้หอมนี่แหละพี่น้องเดี๋ยวเราก็ใส่เครื่องลงไปแล้วเด้อค่ะหอมแดงมะทั่วอย่างละเด็กละหน่อยกิน2 คนไม่ต้องเฮ็ดหลายๆกันแต่หลายคือเก่าลาบไข่ค่ะถ้าบ่มีเนื้อสัตว์ก็ใส่เป็นลาบได้คือกันเด้อค่ะไข่คั่วดีๆคั่วเอาเด้อค่ะบ่เป็นทอดไหนละเนี่ยละเป็นพี่น้องลาบไข่ค่ะสดรวมกันแล้วเด้อค่ะแซ่บกับเครื่องกับยังนี่เสียงเปลี่ยนเนี่ยด้วยอากาศหรือว่าพักผ่อนมาเพียงพอเปลี่ยนหม้อมวนเอาบุญไหลนี่ค่ะแซ่บตักต้มไก่แล้วก็ล่างผักกันมาเลยค่ะต้มไก่ค่ะตักต้มไก่แซ่บโอ้เข้ากับบรรยากาศดีคักแล้วเนี่ยพี่น้องนี่ไปค่ะมาได้ค่ะมันจะมากินข้าวกินน้ำน้ำกันพี่น้องกินข้าวแล้วก็พักผ่อนลุยงานต่อมือหนาไปเลยค่ะว่าช่วงนี้เธอเสริมกับยุบานยุเฮียนยุบานในหูดำว่ามันเป็นงานประจำปีเนาะค่ะบุญพระเวทนี่ขันเจ้าของจะนันไรกับซิมิตเฮ็ดเวียกพวดไม่ได้เห็นเล่นในมวลน้ำมูน้ำพวกหรือว่าน้ำหยาดผู้ใหญ่เนาะค่ะก็มีรีแลกแน่พี่น้องแต่ว่าสุดท้ายเราก็ขึ้นห้องงานเพราะว่าอยากเห็นงานหลายกว่า
หรือว่าถึกใหญ่ภายในนี่แล้วมาไปหาหมู่หาพวกหรือว่าเพราะว่าบ้านเพิ่นเป็นสังคมแบบ อบอุ่นนะเนาะแต่ว่าอบอุ่นเนี่ยเพราะว่าเป็นตุ่มโฮมกันดี เบิดบาท ปลากระเดาค่ะ เนี่ยแม่งมาเดียวนี่น่ะไปที่ว่าตรงไปมือดิ่ง สู้ไม่ไหวอ่ะ ไปนอนพุ่นมันจะกระหลีกเลี่ยงไปแหละน้องก็ไม่อยากแต่ว่าถือเบิ้งว่ายิงเสื้อ มันรู้อยู่แล้วว่ามีกันมันจะเตรียมไว้แล้ว ทุกเฮียนอ่ะและแบบนี้อีกอย่างหนึ่งที่ว่าน่าสังเกตบ้านเพิ่มเพิ่นสิอยากให้ไปได้เฮียนเพิ่นเลยเด้ เนาะเพิ่นอยากเป็นได้แบบ คือต้องเข้าไปตั้งแต่ต้องไปบ้านเพิ่นบ้านสันเสริมเนี่ยญาติกันอีดีพวกนี้ก็มากินน้ำบ้านเนี่ยก็แต่ว่าก็คือว่าน้ำบ้านไงเปรียบเทียบไปแหละและบุญกับมีมือเดียวเลยเนาะมันมี นี่เดียว บ้านไหนหัวดำยังมีมืออื่นอีกเด้อค่ะมืออื่นเนี่ยมันมือเก็บดู ดูครับผมกินดูความเนี่ย จะคืออย่างกับบรูเด้อค่ะ แค่คนหล่อมาตะกี้ ตอนเช้ามันก็สิใส่บาตรเขาวกี้ตอนแรงมันก็เฮ็ดพิธีเก็บดูกพามอันนั้นเฮ้ยเองยังบรูเลยเนาะ อันคือแม่ผมดูแล้วทดลองที่แบบสู้คนเราไม่ม้วนสู้คนเราเขาอ่ะไม่ม้วนสู้คนเราอ่ะนะไม่ม้วนตื่นมาแต่เดือกคนตีสามหมดแล้วตบ จะเสริมกับมวลไปน้ำเพิ่นเพราะว่ายังเตี้ยคือไปอยุหันไปอยุบ้านนั้นกูดำหลายปีแล้วชีวิตเปิ้นคือเฮ็ดสวนตลอดเลยนี่พี่น้องสวนธุรกิจสวนผักสวนหยังมีหมดตลอดยามแท้จะไม่เคยเห็นเลยว่าผู้นี้เต้นเป็นหรือว่าผู้นี้เต้นหน้าห้านหรือหยังสักมันเห็นมันเต้นอ่ะสดๆมันม้วนเอ้ามันหนาเสื้อเนาะว่าผู้นี้จะเต้นเป็นนี่อย่างเสื้อ ไม่เดินนานเดินให้กับบุญนั่นดีกว่าบุญปู สงกรารพานมีนาไปกันเมนอะไรนะสงกรารพานสงกรารไปหันพฤษภาไปหันกระเมนบุญมองไฟเอกมิตรบุญพี่น้องแล้วเสริมมาสังเกตเบื้องหลังบุญเนี่ยยศสิวาตั้งแบบผ้าขาว หรืออยู่ในวัดในวัดต้องสงบเสงี่ยมประเมนได้พี่น้องคนน่ะบ่มีทุกข์นั่นแหละคือบุญแล้วเกิดเมืองบนแต่ละคนแบบมันไม่ประเด็นมีถูกเลยเนาะมวนปลดปล่อยหมด เหลือมือบุญ มือบุญครับแล้วเฮ้ประเวทกับม้วนหลายสุดสนามเล่นน้ำกับเด็กน้อย ปิ้นหน้าไป เขาเรียกว่า
บุญประเวณหรือว่าแม่นอันหยังก็สงกรานต์บุ น้ำไหลเจ้า มา ทุกปีมันออกมาแต่ต้นชุดปีม ตรงบ้านแม่ฟ้าน่ะเปียกเยอะละอีกเมื่อไปเล่นน้ำได้ก็เขาวัดไปเขาก็เห็นตายอย่างเยอะก็ ก็อยากให้หดติ้งแรงจ้ะ มันเอามวน ก็อยากให้หดนี่แหละ มีไม่ย้ายว่าเฮ็ดหน้ามันหยังก็ หอม มันนี่ตัวมือว่าคนจดแล้วซื้อเป็นกระดานคนในกระหลอนมาหมดมัน บ้าน แม่มบ้านบงบ้านนั่นบ้านนี้เยอะ นะ แม่นมัด ตามยอดเนี่ย อืม เราต้องไปหาเพิ่นตามยอดกันถ้ามันเพิ่นมา2,000เขาต้องไป2,100 คือกระหลอนคนเก่งหนึ่งเงินหลายอีหลีเด้อพี่น้องเนี่ยแบบว่าเป็นกล้าเลยนะเห็นบ่ได้เพิ่นก็ให้บุญน้ำกันเด้อให้บุญน้ำกันเด้อบ้านใหญ่บุ้มเมื่อวันสองเห็นป่ะแพ้มือมาเป็นนึง เพิ่นนี่บอกเขาว่ามันเป็นงานเพิ่นเป็นหมาลำก่อนเห็นไหมเพิ่นหาเงินเขาวัดดีเนี่ย บ่เพิ่นขนอยู่หน้าห้านเพิ่นบ่แพงอยู่แล้วเนาะเพิ่นก็อยากเฮ็ดบุญบ่ต้องเติมกรรมบ่ต้องเติมกรรม ปีนี้มันหนักของพี่หนึ่งไปแพ้คืนมาเลย อือ ต้องนึก มันได้ประมาณเสียเกียรติกันนี่มันคือว่า1,000-2,000เนี่ยแท้คืนบ่ได้คนไปแห่ล่ะซอยกันตื้มยอดเอาก็ได้เฮ็ดบุญจ้ะ บุญเป็นแบบบุญได้2 มือซ่อนไหมข้องกัน2 บาง มื้อนี้คือการสะสมบ่ได้เสียบแต่ต้นเจ้าของเด้ทุกต้นเนาะ ให้มันกัดดอกม่วงมันยากยากพี่น้องว่าสิหามาไปใส่แน่ได้มือเขากินน้ำอิ่มแล้วรู้สึกกับนั่งเฮ็ดเวียกค่ายอยู่บ้านแม่ยาไม่ได้กินเรากินยามือนะคะเพราะว่ามันไม่ได้อหย่างก็ตั้งวงกันหลาย บ้างให้บ่มีแบบผมให้นี่สิแบบแพ้กันแพ้อย่างมันยาวเลย ไม่ค่อยเห็ดไปอยู่แล้วแต่ผู้ใดจะเห็ดมา ให้มาบุญนึงอย่างมันมา เลยว่าบุญมีมือเดียวนะ มื่อนี้มันวิธีกันมามืออีกสิดีบดีมืออีกมือเนี่ยเป็นตั้งแล้วจะมีตั้งไป ยังว่าเห็ดดีอยู่ล่ะประเพณีเก่าๆเป็นหยังกันสืบสานมาเยอะไม่ได้ไปให้พี่น้องเพิ่งระดับมือเพื่อเอิญว่าเป็นอย่างนักเห็ดมันมื่นเท่าไหร่13,000 มันเดินหายน้ำหมดละ ผู้เราตาตูบตาโปกลับมาบ้าน เป็นยังไงถามมันเป็นยังไงหายน้ำเลย ให้น้ำหนังมาเสีย เพิ่นเอาลูกนี้ว่ะ ไม่รู้ เป็นยังไง เมื่อไหร่ หาย เบิ่ง ได้ กว่าบัดเนี่ย ฟังเห็นดีมวนเนี่ยมันจะหายมันบนนี่
ขับมาตะวันหลานแล้วต่ำหุ้งสู้กินกับอบอบ เนี่ย อบอหย่างกับพี่น้องดำๆเพื่อน สามสิบกิบนี่มัน ไม่แค่นะ ว่าไม่แค่นะ อันนั้นคือปลาคีริ้วก็เป็น30 กีบปลาคีนูนี่แหละอบอันดำๆเนาะเซฟเนาะกรอบๆเอามาอบเอาค่ะต้มไก่กระแซบลาบกระแซบมื้อนะแต่ว่ามีเนื้อแซบกว่าหันอยู่ค่ะบักแตง บักแตงแซ่บๆเลยนะอืม อีกแล้ว เธอยังกินมะม่วงมาเว้นผมจะหลอกก็เด้อซึ่งคือมาเต่ามากินยังไงกินจุ่มกับแม่อืม เหี้ยมา ยักษ์อ่านไปเลยพี่น้องอิ่มลำเนาะสำหรับมื้อนี้สันเสริมกับคือว่าไม่ได้ไปหยังเลยค่ะไปเอาบุญพาพี่น้องไปม่วนไปซึ้งกับพี่น้องเฮาพี่น้องสาวเสริมพี่น้องในอุดมนี่แหละแล้วก็พี่น้องไทยบ้านเนาะค่ะเวลาเป็นบุญเป็นงานสิเพิ่นก็อยากให้ไปตุ้มไปโฮมก็สาวเสริมก็อยากไปค่ะนี่แหละคันว่างกันเคลียร์งานได้หรือว่าบ่มีธุระอีหยังหลายจังซี่เฮาก็หาเวลาไปให้อันไปม่วนไปซึ้งน้ำแนงสิเนาะพี่น้องเนาะนั่นแหละไปเอาบุญเอาการเอางานนี่วันนี้บ้านสาวเสริมนี่ก็มื้อใดมื้อนึงนี่อีกอาทิตย์หน้านี่ก็แม่นกันค่ะ ใกล้แล้ว ใกล้แล้วค่ะก็สิได้ไปเอาบุญน้ำเพิ่นอีกแต่ว่าบ้านสาวเสริมก็บ่ได้หลายมื้อดอกก็สิต้อนรับแขกพี่น้องว่างๆก็มากินข้าวปุ้นบ้านสาวเสริมเด้อค่ะมาเบิ่งหมอลำซิ่งเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็เสียไปซ้ำนี่ล่ะเด้อค่ะฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อค่ะ สวัสดีค่ะสาวเสริมฮักพี่น้องเด้อค่ะ